สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะใน Be Inspire เพื่อนๆเป็นกันบ้างหรือเปล่าคะว่าในช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยมันทำให้เราช้อปปิ้งออนไลน์หนักมากซึ่งบีก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะแล้วผลที่ตามมานะคะก็คือกล่องไปรษณีย์เนี่ยเหลืออยู่เต็มบ้านเลยหรือเลยปิ๊งไอเดียนะคะที่จะเอากล่องไปรษณีย์มาเปลี่ยนไหมพรมและไหมถักให้กลายเป็นพวงกุญแจแบบนี้ค่ะซึ่งพอห้อยกระเป๋าแล้วเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้แล้วนะคะว่าวีเอากล่องไปรษณีย์มาใช้ทำอะไรเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นพวงกุญแจแบบนี้ก็ติดตามชมกันได้เลยค่ะโดยอุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีไหมพรมไหมถักพวงกุญแจเข็มไม้บรรทัดกรรไกรและพระเอกหลักของเราในวันนี้ก็คือกล่องไปรษณีย์ค่ะซึ่งเราก็จะมาเริ่มทำกันที่ปอมๆก่อนเลยนะคะที่สามารถทำได้โดยการนำกล่องไปรษณีย์มาตัดเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ค่ะโดยจะมี2ไซส์และไซส์ละ2ชิ้นด้วยกันนะคะซึ่งปอมๆไซส์เล็กบีจะใช้แพทเทิร์นที่มีขนาดรัศมีวงกลมด้านใน 0.5 เซนติเมตรและรัศมีวงกลมด้านนอก 1.5 เซนติเมตรค่ะส่วนปอมๆไซส์ใหญ่บีจะใช้แพทเทิร์นที่มีรัศมีวงกลมด้านใน 1 เซนติเมตรและรัศมีวงกลมด้านนอก 2.5 เซนติเมตรค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากวาดแพทเทิร์นแต่ว่าไม่มีวงเวียนบีมีทริคมาบอกด้วยค่ะในการวาดวงกลมเพียงใช้แค่กระดาษและปากกาค่ะโดยบีนะคะจะแนบลิงก์ของคลิปวิดีโอนั้นไว้ที่ description ด้านล่างนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยจากนั้นนะคะเมื่อเราเตรียมแพทเทิร์นสำหรับการทำปอมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใช้ไหมพรมพันรอบแพทเทิร์นที่เราได้เตรียมไว้ค่ะโดยพันรอบวงแหวนไปเรื่อยๆเลยนะคะและเมื่อใช้ไหมพรมพันไปจนเกือบจะเต็มวงกลมด้านในแล้วนะคะให้ใช้กรรไกรตัดไหมพรมออกค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ใช้กรรไกรแทรกไประหว่างกล่องลังทั้งสองค่ะและตัดเพื่อให้ไหมพรมแยกออกจากกันค่ะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีกรรไกรปลายแหลมดีแนะนำให้ใช้กรรไกรปลายแหลมเลยค่ะเพราะจะช่วยทำให้การตัดไหมพรมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยจากนั้นนะคะให้ใช้ไหมพรมแทรกไประหว่างกระดาษลังทั้งสองมัดปมให้แน่นและแกะกระดาษลังออกมาค่ะช่วงนี้เราจะกลายเป็นช่างตัดผมแล้วนะคะตัดตกแต่งน้องปอมๆให้กลมสวยออกมาค่ะซึ่งถ้าเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งตามแบบของเรานะคะก็จะใช้ปอมๆไซส์ใหญ่1อันและไซส์เล็ก1อันค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทำผู้ค่ะซึ่งเราทำได้โดยการใช้กล่องไปรษณีย์ของเราเช่นเดิมเพียงตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 10x25 เซนติเมตรค่ะจากนั้นใช้ไหมถักพันให้รอบกล่องลังที่เราตัดออกมาจำนวน40รอบค่ะซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนจำนวนรอบได้เลยนะคะแต่ว่าจำนวนรอบเนี่ยจะส่งผลต่อขนาดของผู้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะเมื่อครบจำนวนรอบที่ต้องการแล้วนะคะทำการตัดไหมถักออกค่ะจากนั้นนำออกจากกล่องลังพับครึ่งและใช้ไหมถักมัดบริเวณตรงกลางค่ะจากนั้นใช้ไหมที่ร้อยเข็มและมัดปมปลายเรียบร้อยแล้วมาพันยึดผู้บริเวณด้านบนให้แน่นโดยแทงฝีเข็มไปตรงกลางของผู้ด้านบนใช้ได้พันรอบผู้
จากนั้นรัดผู้ช่วงบนด้วยการหมุนเป็นวงกลมและสอดเข้าไปด้านบนแบบนี้ค่ะซึ่งเพื่อความแน่นของผู้นะคะสามารถทำได้หลายๆรอบเลยจากนั้นนะคะแทงฝีเข็มย้ำเข้าไปในผู้อีกครั้งและก็ทำการแทงขึ้นด้านบนค่ะพร้อมทั้งตัดปลายไหมถักออกจากนั้นก็สวมวิญญาณกันเป็นช่างตัดผมอีกครั้งนึงค่ะโดยการตัดปลายผู้ออกให้หมดและตัดตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะซึ่งในแบบของเรานะคะจะใช้ผู้ทั้งหมด4อันด้วยกันค่ะและก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือการประกอบร่างซึ่งแบบของ B นะคะจะใช้ผู้ทั้งหมด4อันสลับสีกันและตามด้วยปอมๆอันใหญ่อันเล็กแบบนี้ค่ะโดยการประกอบร่างนะคะจะเริ่มจากการนำไหมถักที่ร้อยในเข็มและมัดปมมาร้อยจากชิ้นล่างขึ้นไปด้านบนค่ะโดยพยายามร้อยให้อยู่ในจุดกึ่งกลางมากที่สุดนะคะพวงกุญแจของเราจะได้ไม่เบี้ยวเมื่อทำการร้อยผู้อันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทำการมัดปมเพื่อยึดให้ผู้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการค่ะโดยทำการใช้ได้หมุนรอบหัวเข็ม 2-3 ครั้งและดึงขึ้นค่ะและจากนั้นก็เริ่มร้อยผู้ชิ้นที่2เข้ามาได้เลยค่ะโดยในผู้แต่ละอันนะคะจะเว้นระยะระหว่างปลายห่างกัน3 เซนติเมตรค่ะเมื่อระยะห่างได้ขนาดที่เราต้องการแล้วคือ3 เซนติเมตรให้มัดปมข้างบนเหมือนเดิมค่ะและทำแบบนี้นะคะจนร้อยผู้ครบทั้งหมด4ชิ้นค่ะจากนั้นนะคะจะเป็นการร้อยปอมๆแล้วโดยเริ่มจากปอมๆอันใหญ่ค่ะตามด้วยปอมๆอันเล็กและตามด้วยการร้อยพวงกุญแจค่ะจากนั้นนะคะร้อยกลับมาที่ปอมๆชิ้นเล็กปอมๆชิ้นใหญ่แล้วก็มามัดปมอีกครั้งที่ผู้ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพวงกุญแจปอมๆและผู้ที่ทำได้ง่ายด้วยกล่องไปรษณีย์ที่เหลือจากการช้อปปิ้งออนไลน์ของเราก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้บีในการทำคลิปต่อๆไปทุกๆคลิปบีตั้งใจทำมากเลยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย